When I came this morning, I was overwhelmed with joy to see everyone. แล้วก็ในเช้าวันนี้นะครับเมื่อผมได้มาที่นี่ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอกับทุกคนมากเลย Very many memories of time spent here came to my mind. แล้วก็ผมมีความทรงจำดีๆนะครับที่เคยมีหน้าที่นี่มันได้เข้ามาหาตัวผม And my family wanted to come. They said, "Take us in your suitcases. We want to go." บอกครอบครัวอยากจะมาด้วยเอาใส่กระเป๋าพวกเราใส่กระเป๋าแล้วก็บินมาด้วยกันเลย But this time they couldn't. But in the future we'll come as a family. แม้ว่าวันนี้เขาจะมาไม่ได้แต่เชื่อว่าอนาคตเราจะมากันทั้งครอบครัวเลย But they are here in spirit. Their hearts are here with you. ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแต่หัวใจของเขาอยู่ที่นี่นะครับ So Gabriel has grown up. He is 19 years old now. ตอนนี้แกเบรียลนะได้โตขึ้นตอนนี้19แล้วนะครับ Daniel, the youngest, is a little taller, I think, than Gabriel. แดเนียลก็ตอนนี้เหมือนกับจะสูงขึ้นน่าจะสูงกว่าแกเบรียลแล้วมั้งตอนนี้ And this is Ethan, Gabriel's very good friend. แล้วก็อีธานเป็นเพื่อนของแกเบรียลนะอยู่ข้างห He's ลัง almost part of the family. แล้วก็เป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราไปละ And of course, Alicia, who always talks about Thailand and the friends here. แล้วก็นี่ก็ภรรยาผมอลิเชียนะครับก็เป็นคนที่จะพูดถึงประเทศไทยอยู่บ่อยWhen we arrived here, we were able, blessed with many good friends. นะครับเมื่อเรามาที่นี่เราก็ได้รับพระพรด้วยการที่พบกับเพื่อนๆหลายๆคนที่นี่และตอนเช้านี้เพื่อนพ่อผมอยู่ที่นี่ครับมากับครอบครัวผมดีใจมากที่เพื่อนมาครับแล้วก็วันนี้ก็มีสมาชิกมานะครับด้านนี้แล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ When we came to this country, he and his family welcomed us, and they were a great blessing to us. นะครับตอนที่ผมมาที่นี่นะครับก็ครอบครัวที่ตรงนี้นะฮะเขาก็ได้ต้อนรับผมอย่างดีนะครับ Their daughter is they're both musicians, but their oldest daughter is a very good musician. เด็กๆทั้งสองก็เป็นนักดนตรีนะครับโดยเฉพาะคนโตนี้ก็เป็นนักดนตรีที่เก่งเลย The first teacher she had was her father. นะครับคุณครูของน้องคนแรกก็คือคุณพ่อนี่เองนะครับเป็นคุณครู And he said I used any technique that I could to teach her. แล้วก็ผมใช้คุณพ่อนี่ใช้เทคนิคทุกอย่างในการที่จะสอนลูกของตัวเอง And I'm very happy because they share a beautiful news. She has been accepted in University to study piano. โอ้อันนี้ได้สอบติดเกษตรนะเป็นรุ่นน้องนะฮะเกษตรเหมือนกันครับใช่ครับอันนี้คุณครูใช่เข้าในมหาวิทยาลัยใช่ so congratulations we're very proud of you ครับพี่เคอยู่66นะ yeah and he communicated a few days before I was coming, so I said I'm going to be there and I would love to see you. So he came with his family. So I'm very touched. ก่อนหน้ามานี่ก็ได้มีการติดต่อกันโอ้อาจารย์ลิขิตจะมาที่นี่แล้วก็เขาก็มาร่วมนมัสการแล้วเราก็ได้เจอด้วยกัน I'm very touched by that, very happy. And today I saw the beautiful smile also of my friend, Armand there. อามันก็อยู่ที่นั่นนะได้เห็นรอยยิ้มมันสดใสจากคุณอามานนะครับ พี่จูน also I couldn't recognize him. He looks so handsome. ตอนนี้พี่จูนจำแทบจะไม่ได้นะหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย He's always been handsome, but today was. วันนี้แบบหล่อกว่าเดิมนะปกติก็หล่ออยู่แล้วนี่หล่อกว่าเดิม And then the grandmothers, they never age. They are the same. แล้วก็คุณยายก็เหมือนกันนะฮะยังสวยเหมือนเดิมนะ I asked her, what do you eat? They don't seem to age. แล้วก็ถามว่าคุณกินอะไรกันเหรอทำไมดูทุกคนดูหน้าตาอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับ And then the young are older. It's just beautiful to be here. แล้วก็แม้ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวนะฮะวันนี้เรารู้สึกยินดีที่ได้มาเจอกันวันนี้ But I didn't come to talk about me or my family. I came to share about the good news that God has in His Word. วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่าเกี่ยวเรื่องครอบครัวตัวเองแต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันข่าวดีให้กับทุกท่านได้ฟัง I would like to have a word of prayer and then I will share a little. เดี๋ยวก่อนที่เราจะแบ่งปันพระคำให้เราอธิษฐานกันก่อนนะครับ Father God, we are so glad to be here. พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราได้มาอยู่ที่นี่ Everybody comes with their hearts full of different things. เรามาในที่นี่ก็มีความแตกต่างหลายอย่าง And you know each one of us because you care for us. เรารู้ว่าพระองค์ทรงรู้ว่าเราต้องการอะไรเพราะพระองค์ทรงดูห่วงใยเรา So I pray that what I'm going to share, you will transform it so that it will make sense in the minds of everybody who is here. แล้วก็ขอพระองค์ทรงได้มาอยู่กับเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงหัวใจเราของเรา And the message will really resonate, that will make sense and will encourage us to live lives of fullness. แล้วก็ขอให้พระคำของพระองค์นั้นได้เข้ามาในชีวิตของเราได้เปลี่ยนแปลงเราและให้เราได้เข้าใจข้อความของพระองค์ I pray this in the name of Jesus. เราอธิษฐานในนามของพระเยซู Amen. Amen. My favorite verse is found in John 10:10.
นะครับในข้อพระคัมภีร์ที่ผมได้อ่านนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมชอบก็คืออยู่ในยอห์นบทที่10ข้อ10นะครับ And the basic message in this verse is that there are two powers. แล้วก็ในข้อนี้ก็คือมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีอำนาจอยู่2อำนาจอยู่2อย่าง And they have come to accomplish different goals. แล้วก็มันมีแบบอำนาจที่2อย่างที่มันแบบได้ต่อสู้กัน One has come to kill, steal, and destroy. อำนาจอันหนึงเนี่ยมาเพื่อที่จะฆ่าทำลายขโมย And the other one has come so that we might have life and that we might have it more abundantly. อีกอำนาจหนึ่งเนี่ยมาเพื่อที่เราจะได้ชีวิตแล้วก็เราจะได้มีความมั่งคั่งสมบูรณ์ And I don't know about you, but I have always wanted to find what that abundant life looks like. ตอนนั้นคือผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับชีวิตที่บริบูรณ์นะครับแต่ผมก็พยายามตามหาสิ่งนี้อยู่ตลอด If you were to live a life that is abundant, what would it look like for you? ถ้าเราพูดถึงชีวิตที่บริบูรณ์เนี่ยมันเป็นยังไงครับในความคิดของเรา What do you มันเป็นยังไง think? เราคิดว่ามันเป็นยังไงชีวิตที่บริบูรณ์ What is abundant life? Would you be healthy? What do you think? Would you be healthy? Would that be part of it? ถ้าเราคิดว่า Yes. การมีสุขภาพที่ดีเป็นชีวิตที่บริบูรณ์ไหมเราคิดว่ามันใช่หรือเปล่า Yeah. Right, So we cannot have abundant life if we are not healthy. Is that right? So it will be being healthy. แล้วเราจะมีชีวิต Yes. บริบูรณ์ได้ยังไงใช่ไหมครับถ้าเราสุขภาพไม่ดีมีตังค์ทุกอย่างแต่ What about the family? Would your family be happy and good relationships? เราพูดถึงครอบครัวว่าถ้าเรามีครอบครัวที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว What do you think? อั Yeah. นนี้โอเคไหม Yeah. ชี So วิตบริบูรณ์ abundant ไหม life also will relate to the way we live as a family. ใช่ไหมครับก็คือถ้าเรามีชีวิตที่บริบูรณ์นั่นก็หมายความว่าเรามีครอบครัวที่ดีเหมือนกัน Yeah. And then what about spirituality? Would we feel connected to God in this abundant life? ถ้าเรามีจิตวิญญาณที่ดีเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านี่ถือว่าเป็นชีวิตที่บริบูรณ์ไหม No. I think at least those are some elements that would make life abundant. ผมว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นบริบูร I ณ์ noticed that life is about the kind of relationships we develop. ก็คือว่าชีวิตของเรามันก็เหมือนกับการที่มีความสัมพันธ์ที่มันพัฒนามากขึ้ The น kind of friendships we have. แล้วก็มีความสัมพันธ์กับเพื่อน The way we like if you work in a place where you can have a nice time, you want to go to work every day. ๆถ้าเราไปทำงานในที่ที่มันมีแบบเวลาที่ดีช่วงดีๆในการทำงานเนี่ยเราก็อยากไปทำงานทุกๆวัน Yeah, but if you go to a place where the relationships are not good, you're not looking forward to going แต่ there. ถ้าเราไปทำงานในที่ที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีเพื่อนร่วมงานอะไรไม่ดีเราไม่อยากจะไปอ่ะ If in the family there are not good relationships and every time you go home there is like misunderstanding, you don't want to spend time at home. ใช่ไหมถ้าที่บ้านของเรามีความสัมพันธ์กับครอบครัวไม่ดีก็ไม่รู้จะกลับบ้านไปทำไมนะฮะ Yeah, so relationships are key. แล้วก็เราจะบอกว่ากุญแจสำคัญก็คือความสัมพันธ์ Now the question is, like, where does all of this come from? Where do the good relationships come from? Where does the abundant life come from? And where the destruction of relationships and the life that is not abundant come from? เราก็จะถามว่ามีคำถามว่าไอความสัมพันธ์ที่มันมาจากที่ไหนและชีวิตที่สมบูรณ์แบบบริบูรณ์มันมาจากไหนและไอสิ่งที่มาทำลายความสัมพันธ์มันมาจากที่ไหนแล้วก็ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์มันมาได้อย่างไร There are different ways of looking at it, but this morning I want to share with you something that for me it has helped me. แล้วก็มันมีหลายวิธีการที่จะคิดแต่วันนี้จะมาดูว่าอะไรที่ช่วยผมในการที่จะเข้าใจได้ I'm นะครับ not sure. I think. Oh, I'm sorry. I'm moving. I'll create issues for you. Okay, so the story of the Bible ในเรื่องราวในพระคัมภีร์นะครับ can be seen from a perspective that most of the world looks at life. เราสามารถเห็นในมุมมองว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยคือเขาจะมองไปที่ชีวิตใช่ไหมครับ Yeah, because most of the world, when we look at life, we look at it from a honor-shame perspective. honor and shame Honor and shame. Yes. ก็ในการมุมมองของชีวิตเนี่ยถ้าเรามองคือจะเป็นมุมมองที่ได้รับเกียรติกับมุมมองที่ได้รับความอับอาย That's right. And this is very important because when you go to the Middle East, it's all about honor and shame. นะครับก็เมื่อไปมิลลี่นี่คืออะไร Middle East, like Middle East yes, เมื่อเราไปแถวตะวันออกกลางนะฮะก็คือสิ่งที่เขามองชีวิตก็คือคุณค่าของชีวิตคือการได้เกียรติกับความอับอาย There are wars that continue for centuries because of honor, shame relationships. เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตะวันออกกลางมันมีสงครามมาแบบโอ้โหเป็นศตวรรษนี้เพราะว่าในเรื่องของศักดิ์ศรีใช่ไหมศักดิ์ศรีแล้วก็ความอับอาย We try to understand why do these people keep fighting and fighting and fighting. แล้วเราจะถามว่าทำไมพวกนี้มันชอบรบกันอยู่จังเลย And the basic thing at the bottom of everything is you dishonor me and my family, and in order to defend that, I have to do something about it. นะฮะก็คือถ้าเราดูแล้วลึกๆเนี่ยจริงๆมันก็เกี่ยวกับ
การที่คุณให้ความเคารพหรือให้เกียรติกับครอบครัวของฉันหรือเปล่าถ้าไม่ก็ฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ Yeah, and it goes for decades, centuries, and even millennia. นะฮะ Like, มันก็เป็นสงครามอยู่มาโอ้ผ่านไปผ่านมาแล้วมันก็เป็นเรื่องนี้แหละนะฮะ but many times we do not look at the Bible from that perspective. แต่บางหลายๆครั้งนะครับเราไม่ได้มาดูมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ของเรื่อง So ใน I คัม was ภีร์ introduced recently to the idea what would happen if we look at the stories in the Bible from an honor-shame perspective. เรามาดูนะครับถ้าเราใช้พระคัมภีร์เนี่ยในการที่เราจะเปิดมุมมองของเราเกี่ยวกับการ So I want to share this and then I'll share a story from scripture that illustrates that, okay? เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ So the first idea is everybody loves honor and to be honored. ก็คือว่าไอเดียที่หนึ่งคือเรานั้นได้เสียเกียรติ Exactly. Everywhere where we go, we want that. ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราต้องการที่จะได้รับเกียรติ It is beautiful to receive honor มันเป็นอะไรที่สวยงามถ้าเราได้รับเกียรติใช่ไหมครับ for something that we have done or for someone who gave us that honor. ไม่ว่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่เราได้รับมาเป็นเกียรติหรือ Let's ว่า say that you go to a สักคนให้ wedding. เกียรติเรา Let's say that you go to a wedding. ถ้าสมมุติว่าเราไปงานแต่งงาน You're just one of the normal guests. เราเป็นเพียงแค่แขกคนหนึ่ง But all of a sudden, in the middle of the wedding, of the ceremony, ก็ในเวลาที่เขาได้รับประทานอาหารกันเนี่ย the main person there, the guy getting married, he says, I want to invite that person to come here to the front. แล้วคนที่เป็นเหมือนกับเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวคนที่สำคัญในงานเนี่ยบอกว่าผมอยากจะขอเชิญคนคนนั้นเนี่ยเข้ามา And ที่ they ข้างหน้า bring หน่อย them to the front. แล้วก็เชิญคนนี้ขึ้นมาข้างหน้า And they say beautiful things about that person. แล้วก็ได้พูดสิ่งที่ให้เกียรติสิ่งสวยงามให้กับคนคน What นี้ has happened to this person? แล้วคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะรู้สึกยังไง Huh? All of a sudden, he came from being someone in the back to ลอง being what? คิดดูนะเขาเป็นใครก็ไม่รู้คนหนึ่งที่อยู่ทางโต๊ะท้ายๆแต่วันนี้เขาได้มาอยู่ข้างหน้าแล้ว Yeah? Honor. We all like to receive honor. แล้วเขาก็ได้รับเกียรติไงครับ Yeah, so that's one of the concepts. There are many stories in the Bible that illustrate that. นะครับในหลายครั้งในพระคัมภีร์ก็พูดเกี่ยวกับการได้รับเกียรติ When God created Adam and Eve, He gave them honor. เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมกับอีฟพระเจ้าก็ให้เกียรติอาดัมกับอีฟ He said, hey, everything that I created, you're in charge. พระเจ้าบอกว่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมาคุณดูแล All of a sudden, he became, wow,แล้วก็คิดว่าเขารู้สึกไงรู้สึกได้รับเกียร Yeah, ตินะ Adam, the story of Abraham. ในเรื่องของอับราฮัม Yeah, he said, hey, I'm choosing you, and from now on, you are going to be blessed, and wherever you go, you will be a blessing. พระเจ้าได้บอกกับอับราฮัมว่านี่ชนชาติของเจ้าเราเลือกท่านให้ได้รับเกียรติจะเป็นชนชาติหนึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทุกคนก็จะได้รับพระพรโดยผ่านทางคุณไปนั่นก็คือเกียรติที่อับราฮัมได้รับ Now, if we move to the next dynamic, we find challenge and riposte. ถ้าเรามาดูอันต่อไปภาษาไทยเขาว่ายังไงครับ Challenge and riposte, basically, the idea is this. I dishonor you and you respond back. โอเคมันก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าการท้าทายนะฮะถ้าเขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหมเราก็ต้องตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับเขา and ไป many issues continue for long time because of this. นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางมานานแล้ว The next one is image of limited good. แล้วก็ในภาพ Basically, it's this. The idea is there is only good for a small quantity of people. แล้วก็เขาบอกว่า There is not a lot of it. There is just a little bit. And I need to get it before you do. มันก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมันมีแค่ปริมาณที่จำกัดนะครับมันไม่เพียงพอต่อทุกคน Yeah, so I have to fight for it. เพราะนั้นเราต้องต่อสู้เพื่อที่จะรับสิ่งที่ดีนั้น Yeah, because if there is not enough water, I want to get there first. เหมือนกับน้ำถ้ามันไม่พอใช่ไหมเราก็ต้องต่อสู้เพื่อที่จะได้น้ำมาก่อน You see many stories when Abraham and his descendants fought for wells. นะก็เราเห็นว่าอับราฮัมเหลือลูกหลานเขาได้ต่อสู้เพื่อเพียงแค่บ่อน้ำ There is not enough water for everyone, so I want to get there first. เพราะว่าน้ำมันไม่เพียงพอสำหรับทุกคนเนี่ยฉันต้องต่อสู้เพื่อจะได้น้ำนี้ก่อน Today countries go to different places and get the natural resources because they feel the same way. There's not enough for everyone. นะเขาต้องไปหลายๆที่หลายๆเพราะว่าน้ำมันไม่พอนะครับ And you can continue there. I will just mention a couple more and then I'll go to the story I want to share with you. จะอธิบายอีกสัก 2-3 รูปนะฮะ Something that is key in this culture is the idea of saving face. saving face ก็คือรูปร่างหน้าตานะฮะ ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับ you don't want to dishonor me in public. I want to save face. ไม่อยากจะเสียหน้าใช่ไหม ใช่ yeah. The Bible talks a lot about that. Nobody wants to be exposed in public. ไม่มีใครที่อยากจะถูกทำให้ขายหน้าหรือว่าโมโหอะไรในที่
ชุมชน Yeah, there are many stories in the Bible that illustrate this principle. นะก็มีหลายครั้งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของการเสียหน้า The ไว้ other things are the body language, the parts of the body. แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเขาเรียกว่าภาษากาย What happens in Thai culture if you have a guest and you sit and show your feet to them? แล้วก็เรานึกถึงวัฒนธรรมไทยนะสมมติว่ามีคนเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็ยกเท้าใส่อย่างเงี้ย What are you telling them? เราต้องการจะบอกอะไรกับเขา Go away, huh? It's like, go home. Yeah. So you're making a statement. In the Middle East, when they got rid of Saddam Hussein, ในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับเมื่อเขา Iraq กำจัดซัดดัมฮุสเซนแล้วนะครับ they threw shoes เขา to ได้ขว้างรองเท้า to the statue that they had. ขว้างรองเท้าใส่กับรูปปั้นรูปเคารพที่เขามีอยู่ When a president of the United States went also one of the reporters threw a shoe at him. แล้วก็ It was a เมื่อ big thing. Yeah. เมื่อประธานาธิบดีของอเมริกามานะนักข่าวคนหนึ่งได้ขว้างรองเท้าใส่นะฮะ Yeah. What were they saying? They were trying to say, "Hey, we don't like you. I'm insulting you." นะครับมันสิ่งที่เขาพยายามที่จะบอกก็คือว่านะฉันไม่ชอบคุณนะ But what happens about the hands? และมือล่ะครับมือ Huh? What do the hands show? มือนั้นได้สัญลักษณ์ของมือได้บอกอะไร Respect? No? Yeah, respect. Is that right? Yeah, here we join our hands and that. เราได้ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ Yeah. เป็นการแสดงความเคารพ Yeah, so we show there is nothing to hide. ไม่มีอะไรเลยที่จะซ่อนไว้ And in the Bible you find many times when God shows His face to us, when He invites us, when His hands invite us. เราเห็นนะครับหลายครั้งในพระคัมภีร์พระ And เจ้าได้ when in the Bible you read stories about humility, it shows that humans go to God's feet. นะครับเราเห็นว่าพระเจ้านั้นได้แสดงตนให้กับเราได้ใช้สัญลักษณ์ทางมือในการที่จะเรียกเราเข้ามาแล้วก็หลายครั้งที่มนุษย์นั้นได้แสดงออกถึงการที่จะก้มกราบไปถึงที่เท้าของพระเยซู So I want to leave you with this in your mind. When you read the stories of the Bible, use the idea of honor and shame. เวลาเราอ่านพระคัมภีร์นะครับให้เรานึกถึงภาพของการได้รับเกียรติและการเสียเกียรติ Now I want to share a story and I want to illustrate that. ใน Okay? วันนี้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังและจะสรุปให้ฟัง You have in Mark chapter 5. If you have your Bibles, you can open them. ให้ Yeah, เรา in เปิด Mark chapter ไป 5. ที่มาระโกบทที่5นะครับมาระโกบทที่ There are at least two main stories there. 5มีเรื่องหลักๆอยู่2เรื่อง There is something about honor and shame also that is important. One of the dynamics, and it's about purity. Mark 5. ได้พูดถึงเกี่ยวกับpurity ความบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ Purity, แล้วก็ exactly. การเสียเกียรติการรับเกียรตินะครับ Yeah, so the opposite of purity is what? อะไรที่เป็นสิ่งตรงข้ามกับความบริสุทธิ์ Yeah, impure. ก็ Is คือ that ความไม่ right? บริสุทธิ์ไงครับ Yeah, and in most cultures, you find that a lot of the religions they try to deal with purity. หลายครั้งนะครับหลายศาสนาทั่วโลกเนี่ยพยายามที่จะรับมือกับปัญหาของความไม่บริสุท To ธิ์ make ความบาป something pure. เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำนั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ Yeah, and then I want you to read this story. We'll read it and then we'll talk about it, เดี๋ okay? ยวเราจะอ่านด้วยกันแล้วเราจะมาพูดถึงกันนะครับ So Lawrence mentioned interestingly a story about that. So it says, Mark chapter 5, verse 1. You can start reading, please. โอเคมาระโกบทที่5ข้อ1นะครับ until I will stop you there. Yeah, just Okay. read. ฝ่ายพระองค์กับเหล่าสาวกก็ข้ามทะเลไปยังเมืองชาวกาดาราพอพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือทันใดนั้น มีชายคนหนึ่งออกจากอุโมงค์ฝังศพมีผีโสโครกสิงได้มาพบพระองค์ คนนั้นอาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพและไม่มีผู้ใดผูกมัดตัวเขาได้ แม้จะล่ามด้วยโซ่ตรวนก็ไม่อยู่ เพราะว่าได้ล่ามโซ่ตรวนหลายหนแล้ว เขาก็หักโซ่และฟาดตรวนเสีย ไม่มีผู้ใดมีแรงพอที่จะทำให้เขาสงบได้ เขาคลั่งร้องอึงอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพและที่ภูเขาทั้งกลางวันและกลางคืนเสมอ และเอาหินเชือดเนื้อของตัว Okay, up there. Okay, so help me with the story. What does the story tell us? Help me. Narrate the story to me. เรื่องนี้เราได้เห็นอะไรจากเรื่องนี้ครับ Okay, Jesus is where? พระเยซูไปที่ไหนครับตอนนี้ Okay, so he's going to an area, yeah, that is called what? The people there are called what? The gatherings. Is that right? It's a region. All right, so he crosses there. พระเยซูก็ข้ามฝั่งไปที่เมืองหนึ่งที่ชื่อเมืองว่ากาดารา What happens as he arrives there? และเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อพระเยซูไปถึงที่นั่น Who welcomes him? มีใครที่มาออกมาต้อนรับพระเยซูครับ Huh?
ใครออกมาต้อนรับพระเยซูครับตอนนั้น Who? Help me out. ช่วยบอกหน่อยครับพระเยซูไปถึงปุ๊บใครวิ่งออกมาคนถูกผีสิงวิ่งออกมาครับต้อนรับพระเยซูครับ Okay, it says that a person who was demon possessed. Is that right? ในพระคัมภีร์บอกคนถูกผีสิงมาใช่ไหมครับ This person, what do you think happens to this person and the family when he became demon possessed? แล้วเราคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้แล้วครอบครัวของเขาเมื่อเขาถูกผีสิง Think about this. How did the community feel about him? แล้วเราคิดว่าเราลองมาคิดด้วยกันนะคนในชุมชนจะคิดยังไงกับชายคนนี้ที่มีผีสิงอยู่ Good or bad? เราคิดว่าเขาจะคิดดีไหมโอ้โหผีสิงสนุกจังเลยหรือเปล่าครับ Honor or shame? คิดว่าเขาจะได้รับเกียรติไหมคนที่ถูกผีสิง Who was shame? Only the person, the community, the family? Who was shame? ใครที่จะได้รับใครที่จะเสียเกียรติครับเป็นครอบครัวของเขาหรือชุมชนหรือว่าชายคนนี้ What do you think? Yeah? The person, the family, okay? So they say, oh, did you see? Like everybody talks, hey, did you see that? คนที่เสียเกียรติก็คือชายคนนี้แล้วก็ครอบครัวคนก็จะนินทากันโอ้ยดูสิชายคนนั้นเนี่ยครอบครัวของไอ้เนี่ย Everybody knew about it. ทุกคนรู้ Could they help him? ถ้าใครที่สามารถช่วยคนนี้ได้มีไหมครับ Do you think they try everything they could to help him? เราคิดว่าคนในครอบครัวเนี่ยหรือทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการต่างๆที่จะช่วยผู้ชายคนนี้ไหม Were they able to help him? แล้วที่ไหนล่ะครับที่จะสามารถช่วยเขาได้ It says that they tried to help him. They bought chains, like they were trying to chain him to a place. ในพระคัมภีร์นั้นเราก็ดูว่าทุกคนที่พยายามจะช่วยเขาช่วยด้วยการมัดด้วยโซ่นะครับ Yeah, they tried to chain him to a place so he will not move. แล้วก็มัดด้วยโซ่เพื่ออะไรผู้ชายคนนี้มันจะได้ไม่ขยับไปไหน Because the shame was growing and extending beyond the neighborhood. It was going to wherever he went. เพราะความอับอายมันได้กระจายไปทั่วนะกระจายไปถึงเพื่อนบ้านของเขา And you see, I have 2 children. ตอนนี้ผมมีลูกอยู่2 คน And I can only imagine what that would mean to me. แล้วผมพยายามที่จะนึกภาพว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับผมเองหรือมันจะมีความหมายอะไรกับผม Can you imagine? เราลองนึกภาพดิครับ You love your children. I love my children. เราทุกคนรักลูกๆของเรา We want the best for our children. เราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเรา We have dreams for our children. เรามีความฝันหลายๆอย่างให้กับลูกของเรา We hope the best. Like every day I pray in the morning, in the afternoon, and evening. I meet with some guys to pray for my children. นะครับผมก็ทุกวันนี้ผมก็ได้อธิษฐานให้กับลูกๆของผม I want the best for them. ผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก But in one family, the story says that one child, somebody's child, all of a sudden his life changed forever. นะครับเราก็จะบอกว่าในครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะ Can you help my ชี child? วิตได้เปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็บ They อกว่า try ช่วยลูก one. ฉันได้ไหม Can you help my child? คุณมาช่วยลูกของผมได้ไหม They try everywhere. But what happened? เขาแบบพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง Nothing. หาทุกที่แต่เกิดอะไรขึ้นไม่มีประโยชน์ So they say, okay, hey, can you at least chain him so he doesn't hurt himself? อย่างน้อยก็ขอช่วยมัดลูกชายผมไว้เพื่อเขาจะไม่ไปที่ไหน He would break the chains. แต่เขาก็สามารถหักโซ่ตัวนั้นได้ Where did he live? แล้วเขาอยู่ที่ไหนครับเด็กคนนี้ He moved from his house to which neighborhood? เขาได้ออกจากบ้านไปแล้วไปอยู่ที่ไหนครับ Who were his neighbors? แล้วใครเป็นเพื่อนของเขาตอนนี้ใครเป็นเพื่อนของเขา The story says that he lived in the tombs. ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาอยู่ที่อุโมงค์ฝังศพ Who were his neighbors? แล้วใครเป็นเพื่อนของเขาครับตอนนี้ คนตาย The dead Good neighborhood? เป็นเพื่อนที่ดีไหมคนตาย Huh? ดี Yeah, สงบดี so just imagine, okay, this is a bad thing. This is a situation that is very bad. นี่มันเราลองให้เรานึกภาพตามว่านี่คือสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ And then the story says และในเรื่องเขาได้บอกไปอีกว่า that Jesus came. พระเยซูได้มา And when he came, this guy ran to him. แล้วเมื่อพระเยซูมาชายคนนี้ได้วิ่งเข้าไปหาพระเยซู What did Jesus do? แล้วพระเยซูทำยังไงครับ Continue reading, yeah? We're in verse 6. ข้อที่6นะครับข้อที่6บอกว่าครั้นเขาเห็นพระเยซูแต่ไกลเขาก็วิ่งมานมัสการพระองค์แล้วร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าสูงสุดพระองค์มายุ่งกับข้าพระองค์ทำไมข้าพระองค์ขอให้พระองค์ปฏิญาณในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ทรมานข้าพระองค์มาพูดเช่นนี้เพราะพระองค์ได้ตรัสแก่มันว่าไอ้ผีโสโครกจงออกมาจากคนนั้นเถิด
แล้วพระองค์ตรัสถามมันว่าเจ้าชื่ออะไร Okay, stop there. เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ The story says that Jesus asked who did Jesus ask for his name? แล้วตอนนี้พระเยซูกำลังถามชื่อใครครับตอนนี้ผมกำลังอ่านนี้ถามชื่อใคร Who? ถามชื่อใครครับถามชื่อผี Yeah, and this is interesting, okay? This is very interesting because the Bible teaches that the evil spirits at one point were angels. นะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจว่าผีทั้งหลายแหละเนี่ยที่มันอยู่ในตัวผู้ชายนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นทูตสวรรค์มาก่อน Before. เมื่อก่อนนะครับ In the last book of the Bible, in Revelation, it says that there was a battle in heaven and the bad angels were thrown. ในหนังสือวิวรณ์นะฮะในท้ายเล่มเนี่ยเขาบอกว่าผีพวกนี้แหละมันเคยเป็นทูตสวรรค์มาก่อนและมีสงครามบนสวรรค์และทูตสวรรค์เหล่านี้ได้ถูกโยนลงมาบนโลกนี้ And they came to this earth. มันก็มาอยู่บนโลกของเรานี่แหละ So Jesus knew these spirits. พระเยซูนั้นรู้จักวิญญาณชั่วพวกนี้ And he asked, what's your name? พระเยซูถามชื่ออะไรนะเจ้าเนี่ย The story continues. และเรื่อง Continue. ก็ต่อไปอีก Yeah? Read more, please. ผมอ่านต่อนะครับ เมื่อกี้ไปข้อที่เท่าไหร่แล้วเนาะโอเคข้อ9นะฮะพระองค์ตรัสถามว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าชื่อกองเพราะว่าพวกข้าพระองค์หลายตนด้วยกันมันจึงอ้อนวอนพระองค์เป็นอันมากไม่ให้ขับไล่มันออกจากแดนเมืองนั้นมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ที่ไหล่เขาตำบลนั้นผีเหล่านั้นก็อ้อนวอนพระองค์ว่าขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าในสุกรเหล่านี้เถิดพระเยซูก็ทรงอนุญาตทันทีแล้วผีโสโครกนั้นจึงออกไปเข้าสิงอยู่ในฝูงสุกรทั้งฝูง Okay, let's go now to verse 18 and read there. เดี๋ยวผมไปที่ข้อที่18นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านที่ข้อที่18เมื่อพระองค์กำลังเสด็จลงเรือคนที่ผีได้สิงแต่ก่อนนั้นได้อ้อนวอนขอติดตามพระองค์ไปพระเยซูไม่ทรงอนุญาตแต่ตรัสแก่เขาว่าจงไปหาพวกพ้องของเจ้าที่บ้านแล้วบอกเขาถึงเรื่องเหตุการณ์ใหญ่ซึ่งพระองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำแก่เจ้าและได้ทรงพระเมตตาแก่เจ้าแล้ว Okay, now connect to what's happening in the story. เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันในเรื่องนี้ These men had been shamed for many years. ชายคนนี้ได้รับความอับอายขายหน้ามาเป็นเวลานาน The family had been shamed for many ครอบ years. ครัวก็ได้รับอับอายขายขี้หน้ามานานมาก They had tried everything, but they couldn't receive help. เขาพยายามทำทุกวิถีทางแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยได้ Jesus comes and in one encounter changes พระ everything. เยซูได้มาแล้วก็ได้ทำได้มาเป็นปฏิกิริยาสัมพันธ์กับเขาแล้วก็จบเลยเรื่องนี้ And then what he tells him is the following. I want you to follow what is happening in the story. เราอยากจะมาลองคิดตามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น First thing, he says, hey, can you move from neighborhoods? แล้วก็วันอย่างแรกนะครับเขาก็บอกว่าเจ้าจงออกไปที่อื่นได้ไหม Can you move from the place where you are living and I want you to go back home? ช่วยออกมาจากตรงนี้และกลับไปที่บ้านได้ไหม And then when you go home, show who you are now. แล้วเมื่อกลับไปที่บ้านเนี่ยแล้วก็มาแสดงตนให้กับครอบครัวดูซิว่าคุณเป็นยังไงคุณเป็นอะไรนะตอนนี้ And then tell them what has happened in your life. แล้วก็บอกกับครอบครัวคุณว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย From shame จากเคยอับอาย to honor. แล้วตอนนี้ก็ได้รับเกียรติแล้ว That's what happens when we find Jesus. และนั่นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้พบกับพระเยซู It doesn't matter where we have been or what we have done. แล้วมันไม่ได้อะไรเกี่ยวกับที่สิ่งที่เราเคยทำ When we meet Jesus, we go from shame to honor. ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาเมื่อเราพบพระเยซู And not only that, but then in the Bible is beautiful because Jesus starts calling us things that are strange for us. It is interesting because Jesus starts calling us in a way that is very strange for us. มันเป็นวิธีการนะครับที่น่าสนใจคือว่าพระเยซูได้เรียกเรานะครับ He tells us, พระเยซูบอกเราว่า you are my friend. คุณคือเพื่อนของฉัน You are my disciple. คุณเป็นสาวกของเรา You are my family. คุณเป็นครอบครัวของเรา And that's the beautiful thing about Jesus. และนั่นเป็นสิ่งที่สวยงามที่พระเยซูได้ทำให้กับเรา Is that he understands that we are here and he wants to take us to where he is. นะครับพระเยซูรู้ว่าเรานั้นอยู่แค่ตรงเนี้ยที่ต่ำๆเนี่ยแต่พระเยซูอยากจะดึงเราให้ไปอยู่กับพระองค์ที่อยู่ And ที่ if สูงกว่า connections are important, he is saying, I want you to be connected to me. และพระเยซูว่าเราอยากจะมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ From shame จากความอับอาย to honor. ไปอยู่ในที่ที่ได้รับเกียร And ติ then in the New Testament, he says, you know what? Things have changed so much ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างได้ถูกเปลี่ยนแปลง that you are with me, priests and kings.
kings. อ๋อโอเคเราได้มาอยู่กับพระองค์ได้อยู่กับพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับ Yeah. He calls us that. พระองค์ได้บอกอย่างนั้น In the Bible, we understand that God is the creator of the universe. เรารู้นะครับว่าในพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง Everything that exists is His. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เป็นของพระองค์ทั้งหมดเลย Everything at the end will come to the place where suffering and shame will disappear completely. และเรารู้ว่าจุดจบก็คือว่าเราจะไปอยู่ในจุดที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดความอับอายมันจะหายไปจนหมด And He wants us to share what He has. แล้วก็พระเจ้านี้อยากจะแบ่งปันอะไรก็แล้วแต่ที่พระองค์มีให้กับพวกเรา Everything that He has, He wants to share with us. ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้ามีและพระเจ้าเป็นพระเจ้าอยากให้เรามีเหมือนกัน And that He wants us to start enjoying even now. และพระเจ้าก็อยากให้เรานั้นได้มีความสุขแม้ว่าจะเป็นเวลานี้ก็ตาม I have Gabriel and Daniel, 19 and 17. ผมก็มีลูก2คนก็คือแกเบรียล เดเนียลก็19กับ17 And there are times when I'm not happy with them. I feel a little unhappy. เวลาที่ผมรู้สึกว่าเขาทำอะไรบางอย่างพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมผมรู้สึกผิดหวังในตัวเขาแล้วก็ไม่มีความสุข And then I want to tell them a few things. แล้วผมอยากจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับเขา And I have to think carefully what I will tell them. แล้วผมต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่ผมจะพูดกับเขา Because something happens. Sometimes I want to say what you have done is not good. แล้วก็คือเวลาผมอยากว่าในสิ่งที่คุณได้ทำได้ลูกๆได้ทำไปเนี่ยมันไม่ดีนะลูก But in the way I say it, it doesn't communicate that. Instead of saying what you did is not good, I'm saying to them, you are not good. ก็คือแทนที่บางสิ่งบางการที่ผมพูดไปเนี่ยจะแทนที่จะบอกว่าสิ่งที่ลูกทำมันไม่ดีกลับกลายเป็นผมบอกว่าลูกนั้นมันไม่ดี And that's a very different thing. มันไม่เหมือนกันนะครับ We do things that are wrong. เราได้ทำในสิ่งที่ผิด But the essence of what God has created us to be is different. แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างเราลักษณะที่เราได้สร้างนั้นมันเป็นอีกอะไรที่แตกต่าง And in this world today, many people are communicating the message, you are not good. แล้วก็หลายครั้งนะครับเราได้สื่อสารกันเนี่ยเราก็บอกกันว่าคุณนั้นมันไม่ดี You were born to be not good. คุณได้ถูกเกิดมาในแบบที่ไม่ดี There are teachers who communicate, I don't know what you're doing, you are not good for anything. บางครั้งคุณครูก็ได้บอกนักเรียนว่าโอ๊ยฉันไม่รู้เธอทำอะไรแต่เธอนั้นทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเธอมันไม่ดี There are parents who without wanting are communicating, I don't know what is wrong with you, you know. แล้วบางครั้งพ่อแม่ที่แบบไม่รู้วิธีการที่จะคุยกับลูกก็บอกโอ๊ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกเนี่ย But God is saying, hey, that's the wrong message. เดี๋ยวพระเจ้าบอกว่าเฮ้นี่มันไม่ใช่วิธีการพูดที่ถูกต้อง He's saying, when I look at you, there is something special in each one of you. แต่พระเจ้าบอกว่าเวลาผมมองคุณเวลาเรามองพวกเจ้าทุกคนเนี่ยมันมีสิ่งที่สวยงามสิ่งที่ดีในตัวของเราทุกคน God says, there is something about you that looks like me. มีบางสิ่งบางอย่างในตัวพวกเราเนี่ยที่เหมือนกับตัวของพระเจ้า I am your creator. เราคือผู้สร้างพวกท่านทุกคน And it doesn't matter where you are at now in life. I want to bring you to a life of honor together with me. ไม่ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่อย่างไรก็แล้วแต่เราอยากจะนำท่านทุกๆคนเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ได้รับเกียรติ That's the message of the gospel. นั่นก็คือพระคำของพระเจ้า That's the good news. นั่นเป็นข่าวดีที่เราควรจะได้รับและได้รู้ It doesn't matter where we are. มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือยังไงก็แล้วแต่ As long as we recognize that we have a wonderful God. ขอแค่เรารู้ว่าพระเจ้าเรามีพระเจ้าที่ดีอยู่ก็พอ In this group, there is a person who very soon will go to the military. I heard, no? แล้วก็ผมได้ข่าวว่าจะมีใครบางคนที่จะไปอยู่ในค่ายทหารนะครับ Yeah, and he will spend 1 year there. แล้วก็จะใช้เวลา1 ปี And I'm sure his mom is very proud of that. แล้วก็ Very เชื่อว่า happy. คุณแม่นั้นได้รู้สึกภูมิใจนะครับ Yeah, and we will be praying for you แล้ว that เรา God ก็จะ will อธิษ bless ฐาน you เผื่อให้ there. นะครับพระเจ้าจะอวยพรและนำทางให้แน่นอน That you will serve your country in the best way แล้ว possible. ก็จะรับใช้ประเทศของเราได้อย่างสุดกำลัง Yeah, and that there you will remember that when God looks at you, He looks at you saying, you are very honorable. แล้วก็เวลาพระเจ้ามองตัวน้องเนี่ยพระเจ้าก็บอกว่าน้องเป็นคนที่ได้รับเกียรติ When I think of Om here, you will be an amazing musician. เวลาผมมองที่น้องออมเลยว่าน้องออมนี้เป็น
นักดนตรีที่สุดยอด Yeah, already she has brought a lot of honor to her family. แล้วก็แน่นอนว่าน้องได้นำเกียรติมาให้กับครอบครัวอย่างแน่นอน Yeah, they are very happy of all the hard work that you are putting into practicing and everything. แล้วก็เชื่อว่าครอบครัวนั้นก็จะได้รู้สึกมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่น้องได้ซ้อมอย่างหนักนะครับ Yeah, she has worked very hard. และน้องก็ได้ทำงานอย่างหนักมาก The father has worked for many years, very hard to get to this moment. ๆแล้วก็คุณพ่อก็ได้ทำงานหนักอย่างมากเพื่อที่น้องจะได้มาถึงจุดนี้ And I think his heart is like this. แล้วก็ตอนนี้เชื่อว่าหัวใจกำลังพองโตอยู่แน่นอนเลย Very big. We'll be praying for you that God will bless you. แล้วเราก็จะอธิษฐานเผื่อน้องด้วยครับขอให้พระเจ้านั้นได้อวยพรและทรงนำน้องด้วยเช่นกัน Yeah, so that your life can be a life of success. แล้วก็ขอให้ชีวิตของน้องนั้นได้พบกับประสบความสำเร็จ And when you remember, that there is a God who loves you, you say, wow, thank you. He looks at you with joy and honor. แล้วก็ให้น้องนึกว่ารู้ว่าพระเจ้านั้นได้มองดูแล้วก็ได้มองดูด้วยความแบบชื่นชมยินดีในตัวของน้องเอง Yeah, and then every single one of you, the stories that are here, I don't know them. All of you. ก็ในเรื่องของนี้เราก็อาจจะไม่ได้รู้จากทุกๆคนเรื่องราวของทุกๆคนจนหมด But I was telling you the story of my son, and one day I sat with both Gabriel and Daniel. นะครับผมอยากจะเล่าเรื่องว่ามีวันหนึ่งเนี่ยผมได้รู้สึกผิดหวังกับลูกของผม2 คนมากเลย And I told them, look, I want to communicate something very clearly to you. แล้วก็ผมก็อยากจะแบบว่าเนี่ยพ่ออยากจะบอกอะไรบางอย่างกับลูกทั้ง2 คน There is nothing that you can do that will change the love I have for you. อยากจะบอกลูกว่ามันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงความรักของพ่อที่มีต่อลูกได้ There will be times when you might do things that will hurt you and that will hurt me. ไม่ว่าลูกจะทำอะไรที่มันเป็นทำให้ลูกเสียใจพ่อก็เสียใจเหมือนกัน But I want you to know that I'm willing to give my life if that will assure that you can live. แล้วก็อยากให้ลูกรู้ว่าพ่อนั้นพยายามที่จะพ่อนั้นสามารถที่จะเสียสละชีวิตของพ่อเองได้เพื่อที่จะให้ลูกนั้นมีชีวิตอยู่ And I remember the faces in my children. และผมสามารถจำได้ว่าสีหน้าของลูกของผม They เป็นยัง were ไง trying to really process what I was saying แล้วเขาพยายามที่จะประมวลผลคิดว่าสิ่ง and ที่ to ผมพูดเป็น accept ยังไง it. แล้วก็ ยอมรับมัน That's the message that God communicates to us every single day. แล้วก็นั้นเป็นข้อความที่พระเจ้าพยายามที่กำลังจะบอกกับเราเช่นเดียวกัน I am your creator. เราคือผู้ที่สร้างท่านขึ้นมา I have great plans for your lives. เรานั้นมีแผนการหลายอย่างให้กับท่านเป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่ทุก It ท่าน doesn't matter which direction you try to go. มันไม่ได้สนใจว่าเราจะไปในทิศทางไหน I will always be there. แต่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลาย And the moment you want to go from shame to honor, I'm here to change everything. ไม่ว่าชีวิตของท่านจะอยู่ในทางที่ได้รับเกียรติหรือทางที่ไม่ได้รับเกียรติเราก็จะอยู่กับท่าน That's the message of the gospel. นั่นก็คือข้อความที่พระเจ้าอยากจะบอกกับเราทุกๆคนในเช้า Yeah, นี้ may we continue to grow in our knowledge of God. และก็เชื่อว่าเราทุกคนนั้นก็จะเติบโตขึ้นในสติปัญญาที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเรา May our lives be full with joy and happiness. แล้วก็ขอให้ชีวิตของเรานั้นได้เต็มไปด้วยความสุข And may we experience the fullness of what God wants to do in each one of our lives. แล้วก็ขอให้เรานั้นได้มีประสบการณ์ที่จะได้รับรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรในชีวิตของเรา May God continue to bless each one. แล้วก็ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรเราทุกๆคนในเช้านี้ครับ